ป้านันโฟถ้าเราไปเที่ยวชายทะเลไปเดินชายหาดริมทะเลเราก็จะเจอเปลือกหอยแบบต่างๆตามร้านค้าก็มีสินค้าจากเปลือกหอยมีพวงกุญแจโมบายวันนี้จะนำเปลือกหอยมาตกแต่งเป็นของใช้มาดูกันเลยค่ะ